ส้นนะอันนี้กินหมี่ขาวผสมหมี่เหลือง รักพี่เสียดายน้องแดงมีแต่คนกินเส้นหมี่ขาวนะเดี๋ยวนี้เนาะเส้นหมี่แม่อร่อยอ่ะที่ชามเราดีกว่า